มีการปฏิบัติตัวบางอย่างที่สามารถช่วยลดความดันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะ เดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีการปฏิบัติตัวบางอย่างค่ะที่สามารถช่วยลดความดันได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยานะคะข้อต่อไปก็คือการคุมโซเดียมนะคะการคุมโซเดียมเนี่ยอันนี้หมอเคยเล่าไปในวิดีโอแล้วสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้เป็นข้อสำคัญอันนึงที่จะลดความดันได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องใช้ยานะคะซึ่งโดยทั่วไปนะคะก็จะแนะนำให้ทานโซเดียมได้ไม่เกิน 2,300 มิลลิกรัมต่อวันก็จะเทียบเท่ากับเกลือป่น1ช้อนชาผงชูรสผงปรุงรสน้ำปลาซีอิ๊ว3ช้อนชาน้ำมันหอย4ช้อนโต๊ะน้ำจิ้มต่างๆ5ช้อนโต๊ะซอสพริกซอสมะเขือเทศประมาณ8ช้อนโต๊ะนะคะข้อต่อไปเขาเรียกว่าการทานอาหารแบบ DASH Diet ก็ย่อมาจาก Dietary Approach to Stop Hypertension การทานอาหารกลุ่มนี้ค่ะเขาก็จะเน้นการทานอาหารที่ลดโซเดียมลดไขมันไม่ดีนะคะแล้วก็เพิ่มกากใยเพิ่มวิตามินเกลือแร่ต่างๆอันนี้ในคนไข้ที่เป็นความดันอย่างเดียวหรือว่าเป็นไตกลุ่มแรกๆที่ยังไม่มีเกลือแร่ฟอสฟอรัสเกลือแร่แมกนีเซียมหรือว่าเกลือแร่ตัวโพแทสเซียมสูงสามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะโดยเขาก็จะเน้นผักที่เป็นผักสดสะอาดนะคะประมาณ5ส่วนผลไม้ประมาณ4ส่วนแล้วก็เน้นที่โปรตีนที่เป็นโปรตีนที่หลีกเลี่ยงโปรตีนติดมันนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกโปรตีนที่เหมือนกับเป็นเครื่องกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะตากแห้งอย่างนี้ก็พยายามเลี่ยงนะคะนอกจากนี้ก็เน้นพวกนมที่มีไขมันต่ำแล้วก็น้ำมันก็จำกัดก็คือทานน้ำมันน้อยกว่า6ช้อนชาต่อวันนะคะโดยกลุ่มนี้คนไข้ก็จะได้รับการที่ว่ามีโซเดียมน้อยมีไขมันอิ่มตัวน้อยแล้วก็เพิ่มกากใยอาหารเพิ่มแร่ธาตุต่างๆดังนั้นการที่เราลดโซเดียมเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้คนไข้สามารถที่จะลดความดันได้นะคะอันนี้เดี๋ยวหมอก็จะทำวิดีโอเล่าให้ฟังอีกทีนึงสำหรับเรื่อง DASH Diet โดยเฉพาะนะคะว่าแต่ละสัดส่วนเนี่ยควรจะเลือกทานยังไงปริมาณเท่าไหร่นะคะอีกข้อหนึ่งก็คือแนะนำเลี่ยงแอลกอฮอล์นะคะสำหรับคนไข้ที่ยังไม่เคยทานแอลกอฮอล์ค่ะไม่ต้องเริ่มนะคะก็คือเลี่ยงไปเลยทีนี้ในคนไข้บางคนค่ะที่มาถามหมอว่าแอลกอฮอล์เท่านู้นทานได้ไหมควรจะทานแอลกอฮอล์เป็นลักษณะแบบไหนทานปริมาณได้เท่าไหร่ใจหมอยังคิดว่าไม่ต้องจำดีกว่านะคะว่าสามารถที่จะทานแอลกอฮอล์ได้เท่าไหร่หมอคิดว่าคนไข้น่าจะจำแค่ว่าแอลกอฮอล์ค่ะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ความดันจะเป็นคนไข้ไตนะคะทุกระยะหมอไม่แนะนำให้คนไข้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะถ้าเป็นไปได้พยายามเลี่ยงลดเลิกให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดจะดีที่สุดนะคะโดยคนไข้ที่ BMI มากกว่าหรือเท่ากับ25ค่ะถ้าคนไข้ลดน้ำหนักได้1กิโลกรัมนะคะทุกน้ำหนักที่ลดได้1กิโลกรัมค่ะจะสามารถช่วยลดความดันตัวบนได้1มิลลิเมตรประหลอดนะคะและถ้าเกิดว่าคนไข้ลดความดันได้ถึง10กิโลกรัมนะคะจะลดความดันได้5ถึง20มิลลิเมตรประหลอดทีเดียวนะคะในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะถ้าเกิดคนไข้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้เกิน 5% นะคะคนไข้ก็จะลดยาความดันได้1ตัวนะคะการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอนะคะจะช่วยลดความดันตัวบนได้4มิลลิเมตรประหลอดแล้วก็ช่วยลดความดันตัวล่างได้ 2.5 มิลลิเมตรประหลอดค่ะการทานโซเดียมที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็คือโซเดียมน้อยกว่า 2,300 มิลลิกรัมค่ะจะช่วยลดความดันตัวบนได้ 2-8 มิลลิเมตรประหลอดค่ะการทานอาหารแบบ DASH Diet จะสามารถลดความดันตัวบนได้ 8-14 มิลลิเมตรประหลอดนะคะลดการดื่มแอลกอฮอล์นะคะช่วยลดความดันตัวบนได้ 2-4 มิลลิเมตรประหลอดค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคของการปฏิบัติตัวที่จะทำให้ระดับความดันเลือดของเรานะคะลดลงโดยที่คนไข้ไม่ต้องใช้ยาค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนไข้ความดันทุกคนค่ะหมอก็แนะนำว่าคนไข้ทุกคนควรจะปฏิบัติตัวตามนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดเราปฏิบัติตัวตามนี้แล้วความดันยังไม่ลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมคุณหมออาจจะค่อยใช้ยาความดันช่วยอีกทีหนึ่งนะคะไม่ควรจะว่าทำตัวตามสบายเต็มที่แล้วเอายาไปสู้กันเลยแล้วก็จัดยาไปเต็มที่เลยอย่างเงี้ยค่ะและสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่มีคำถามค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลวันนี้สวัสดีค่ะ